นั้นนอนโมโหไอ้พวกนั้นโมโหไม่อยากให้คุยกันโอ้ก็ไม่อยู่นะโมโหมันนอนมันพูดไม่ดีกับมันพูดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ดูสีสันที่ผมวางเข้า บริงาน